สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมเล็กหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ 23 เดือนพฤษภาคม ปี 2500ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศคูเวตเวลาประมาณบ่ายสอง พายุทรายมาอีกแล้วครับ ตอนนี้กำลังมี ใกล้ถึงแล้ว กำลังใกล้เข้ามาแล้วครับมาทางนี้ไปนอกหน้าต่างนี่กำลังมาพอดีเลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเก็บเอาไว้ดูนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่คือลักษณะของพายุทรายพายุทะเลทรายที่เกิดขึ้นนะครับ ในประเทศคูเวตครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือพายุทะเลทรายนะครับ พัดอย่างรุนแรง แล้วก็ทราย ตอนนี้ก็เวลาบ่าย พัดเข้ามา 2:15 นาทีพายุทรายมา ฟ้านี่จะ หนัก กลาย มา เป็ ก น เลยครับ สีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ มองแทบไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ก็เริ่มมองไม่เห็นการจราจรข้างล่างนะครับ วิสัยทัศน์ในการมองเห็น ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก50 เมตรได้ครับ โดยประมาณการนะครับ นี่จะเป็นถ่ายเป็นฝั่งคูเวตซิตี้แล้วเรามาดูอีกฝั่งนึงนะครับนี่คือหลังตึก หนักมากนะครับพายุทรายตอนนี้ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นเริ่มที่จะมีมากยิ่งขึ้นเลยท้องฟ้านี่จะเหลืองไปหมดเหตุการณ์แบบนี้ก็นานๆจะเกิดขึ้นทีนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยก็เป็นช่วงฤดูพายุถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นพายุฝนที่เมืองไทยนะครับ แต่ว่าที่นี่เป็นทะเลทรายก็จะกลายเป็นพายุทรายก็นี่คือภาพในช่วงที่ไม่มีพายุนะครับ ผมจะให้ดูเปรียบเทียบกัน ระหว่างช่วงที่มีพายุกับช่วงที่ไม่มีพายุก็คือท้องฟ้าจะสดใสเป็นสีครามสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้นะครับ มองไปก็จะเห็นเวสซิตี้ซึ่งจะเป็นลักษณะมีตึกสูงวันนี้ผ่านไป10 นาทีแล้วนะครับ ตอนในขณะ รู้สึก ที่ ว่าความรุนแรงก็จะเพิ่ม พายุ ขึ้น ทรายมา ไม่เห็นอะไรแล้ว ในปัจจุบันนี้นะครับ การจราจรก็เริ่มติดขัดเล็กน้อย เพราะวิสัยทัศน์ในการขับขี่ก็ลดน้อยลงนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมเอาไว้คลิปหน้าถ้ามีอะไรใหม่ๆผมก็จะมา
ได้ชมกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติด